อนนี้เราจะมาดูวิธีการรีเซ็ตออยล์เชนกันนะครับไฟหน้าจอออยล์เชนนี่นะฮะไฟตรงนี้ตอนนี้ไปเข้าศูนย์พันโลมาแต่ว่าช่างเขาน่าจะลืมเซตค่ามาให้แล้วก็ถามเพื่อนๆในเพจมาว่าทำยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาลองทำดูแล้วก็ว่ามันได้หรือเปล่านะอันดับแรกเขาบอกว่าต้องปิดไปที่ออฟนะครับแล้วให้กดเซตค้างไว้ตรงนี้นะฮะฝั่งขวาคือเซตค้างเอาไว้จากนั้นก็เปิดสวิตช์แต่อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะเปิดสวิตช์ให้ค้างไว้อย่างนี้นะฮะเปิดสวิตช์ค้างไว้จนกว่าหายแล้วครับนี่ฮะลองเอาไปทำกันดูไม่ยาก